สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกท่านครับผมมาพบกับแก้วจอยกินจุชาแนลอีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องทุกบอลว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่ตามเราชมแก้วอยู่ณขณะนี้น้องๆบอกไปน้ำลายแตกไปนะครับนะมื้อนี้แก้วก็มีเนื้อกินมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับผมเลยจะเป็นก้อยขมวัวน้อยร้อยเลือดครับผมเมนูประจำช่องเลยก็ว่าได้เนาะเป็นเมนูอาหารอีสานนะครับเป็นอาหารอีสานเป็นแนวกินตั้งแต่โบราณมาเนาะครับผมปู่ย่า พ่อแม่เพิ่นพากินนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่รับประทานดิบนะครับผมมื้อนี้ก็ได้ห่อส้มมาพร้อมครับส้มจักห่อครับส้ม4ห่อครับผมส้มตอนนะครับแล้วก็มีลูกโดดกัดนะครับลูกโดดกัดบ่เผ็ดกัดได้นะครับผมผักก็บ่มีหยังหลายครับโหระพากับใบบัวบกสิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวเหนียวครับผมพลังข้าวเหนียวครับมาพี่น้องมาบ่หลายอย่างครับฝากช่องนำด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้แก้วได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมขอบคุณหลายๆครับมาพี่น้องยามเว้าหลายน้ำลายแตกครับผมหิวข้าวคักครับเมนูเขาชอบเนาะขมสุดยอดเลยครับอันนี้แก้วบ่ได้เฮ็ดเองนะครับแก้วซื้อร้านประจำเพิ่นนะครับแก้วเลิกงานมาพันก็เลยแวะซื้อเพิ่นครับเอาส้มห่อละ10บบาทแซ่บของเพิ่นอยู่ครับห่อละ10บบาทห่อละ10บบาทอืออร่อยครับห่อส้มก็บดให้แก้ไว้ครับกินแล้วจั่งแก้นะครับยันกินบ่เบิดแซ่บของเพิ่นเด้อครับอืมห่อที่2ได้อยู่ครับ
เพราะว่าก้อยขมนะครับกินยามใดก็หวานจ้วยจ้วยครับเผ็ดเผ็ดจังเลยครับกัดพริกเข้าไปโดยปกติแล้วก็สิบ่กินเผ็ดนะครับก็สิกินแบบพอดี
ส้ม4ห่อครับน่าสิกินเบิดตั้งแต่3ห่อครับห่อที่4ยังบ่เบิดอิ่มครับพอดีนะครับอืมว่าสิบวชครับเหลือห่อส้มห่อหนึ่งกับพวกพริกกับกระเทียมครับผมบ่เบิดครับอิ่มก่อนนะครับบ่ฟื้นนะครับซ้ำกินได้ครับฟื้นไปกินไปมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับว้าสุดยอดครับสำหรับที่นี่ครับก้อยขมหัวน้อยร้อยยัดกับห่อส้มตอนนะครับผมแกล้มผักนะครับแกล้มลูกโดดแกล้มกระเทียมข้าวเหนียวนะครับแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆครับผมแต่ว่าห่อส้มเหลือนะครับเหลือ1ห่อกับบักพริกนะครับกับพริกนะครับบ่เบิดนะครับเอ้าฝากพี่น้องไว้ครับฝากขอโทษฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้แจ้วได้คลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมสำหรับที่นี่ลาพี่ลาน้องไปแต่ส่ำนี้นะครับผมสบายดีสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม